แล้วซีรีส์ CB 500X นะครับก็เปลี่ยนเป็น NX 500เรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้ผมอยากจะเก็บไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับในจุดสังเกตว่า CB ตั้งแต่ตัวแรกปี 2013 จนถึงตัวสุดท้ายปี 2022-23 เนี่ยแต่ละเจนมันหลักๆแตกต่างกันยังไงก็วันนี้มาคุยกันเบาๆไม่เจาะลึกมากนะครับเก็บไว้เป็นข้อมูลซึ่งผมก็กันตัวผมเองลืมด้วยเพราะว่าพูดถึงรถมอไซค์ในตระกูลCB 500เนี่ยเป็นรถที่ผมมองว่าเป็นรถที่ทำมาได้ตอบโจทย์คนไทยมากๆดีไซน์ดูดีการกินน้ำมันโอเคค่าเซอร์วิสโอเคก็เลยขายกันราคาโอเคก็เลยขายกันระเบิดระเบ้อครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลายๆคนอยากให้เป็นรถบิ๊กไบค์ที่จะซื้อมาใช้อาจจะคันแรกหรือว่าอาจจะบิ๊กไบค์ในฝันของสำหรับน้องๆที่เพิ่งอยากจะมาขี่อะไรเงี้ยหรือเป็นคนที่นึกถึงบิ๊กไบค์ในการจับต้องได้แล้วเป็นรถท่องเที่ยวด้วยก็ CB 500เลยผมก็ดูดีไซน์มันก็ใช่เลยตั้งแต่ออกมาแต่เนื่องด้วยผมไม่ได้อินมากเพราะว่าผมไม่ชอบรถแนวนี้ทรงนี้แต่เราก็ติดตามแล้วเรารู้สึกว่าโดยราคาโดยกำลังเครื่องยนต์โดยทุกอย่างมันกำลังดีมันก็เลยเป็นรถที่ขายดีนะสมแล้วที่เป็นยอดขายตั้งแต่ออกมาอันดับหนึ่งมาเรื่อยๆอันดับหนึ่งมาเรื่อยๆอันใดมีตกบ้างแต่อยู่หัวแถวหัวตารางตลอดครับรุ่นนี้ทีนี้ Honda ได้ปรับอะไรบ้างปรับปรุงอะไรบ้างตั้งแต่เจนแรกตอนเนี้ยโดยโครงสร้างหลักมันก็ใกล้เคียงเดิมโครงสร้างกันเหมือนเดิมครับแต่อันจะปรับปรุงอะไรในรายละเอียดปลีกย่อยที่รวบรวมมาได้ก็จะมีอยู่4 generation ผมเป็นคนตัดเองนะครับผมจะดูจากการปรับปรุงที่เยอะหน่อยแบ่งเป็นเจนหนึ่งเปิดตัวเจนแรกคือขายตั้งแต่ปี 2013 14 15ครับขายอยู่3 ปีอาจจะเปิดตัว12ปลายปีผมจำไม่ได้ว่าเปิดตัวช่วงไหนแต่ว่าชื่อประจำรุ่นก็เป็นปี 2013 นะครับเจนแรกก็อย่างที่เราเห็นกันไฟหน้าก็ทรงทั่วไปก็ต่างที่เห็นนะครับไฟหน้าก็เป็นที่เราเห็นกันผมก็อาจจะไปงานก็เป็นรถที่สวยรุ่นหนึ่งที่ออกมาตอนนั้นนะแล้วก็ล้อหน้าเป็นล้อ17หลัง17ยางหน้า120 70 17ยางหลัง160 60 17ก็คือล้อ17หน้าหลังดิสหน้าให้ใหญ่เลย320มิลดิสหลังก็240มิลก็ทั่วไปครับโชคธรรมดาดิสข้างเดียวต่อมาเจน2คือมันประมาณนี้เลยในรายละเอียดเผื่อเพื่อนไปเจอในตลาดนะเจน2มันปรับอะไรบ้างเจน2เนี่ยออกมาปี 2016 ปี 2016 ปีผลิตนะฮะปรับปรุงครั้งใหญ่เลยเยอะๆเลยคือรูปทรงไฟหน้าเปลี่ยนไปตอนนั้นรูปทรงไฟหน้าเปลี่ยนก็อาจจะไฟลิ่งเลยต้องดีไซน์ใหม่ช่วงหน้านะครับนอกนั้นหลักๆเหมือนเดิมยังเป็นดิสเดี่ยวยังเป็นดิส320ยังเป็นล้อ17อยู่โชคอัพธรรมดา41มิลอยู่แต่จริงๆเจนเนี้ยเจน2นะครับจริงๆเครื่องยนต์มีการปรับใหญ่อยู่ครับเครื่องยนต์แรงม้าทุกอย่างเท่าเดิมอยู่แล้วครับแต่ว่าที่ปรับใหญ่ก็คือลูกค้ารุ่นแรกเอาไปใช้เดินทางไกลมากๆขึ้นพอเจนเนี้ยเขาเลยปรับให้ตามการใช้งานลูกค้าเพราะว่าเน้นวิ่งทางไกลเวลาฟรีรันมันประหยัดเขาปรับอัตราทดเกียร์6ใหม่ให้ยาวขึ้นแต่ 1-5 เหมือนเดิมดังนั้นคนที่ขี่เจน2ขึ้นมาเนี่ยครับประหยัดมากก็คือถ้าลอยฟรีรันลอยความเร็วสัก90-110บวกลบตามกฎหมายแล้วก็จะประหยัดมากตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเจนที่เริ่มประหยัดแล้วก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ครับคือเกียร์6จะยาวหน่อย1 2 3ก็จะเป็นเกียร์เดิมจากเจนแรกลิตรหน้าเดิมล้อ17เหมือนเดิมไฟหน้าโฉบเฉี่ยวขึ้นแหลมคมขึ้นไฟท้ายทรงเดิมแต่จะเป็นคมใสอะไรประมาณเนี้ยก็ทั่วไปครับแต่โดยรวมก็คือบอดี้ยังยืนเดิมโชว์ก็ยังเหมือนเจนแรกนะครับถัดมาเจนที่3ก็ออกมาเป็นปีผลิต2019นะครับมีการปรับใหญ่อีกรอบก็เที่ยวนี้กระแสคนเอาไปขี่ลงดินมากขึ้นดังนั้นพอล้อ17ลงดินเนี่ยหน้า120มันอาจจะใหญ่ไปพอลงดินถ้าคนเคยขี่นะสู้ล้อเล็กๆไม่ได้ครับล้อหน้า17มันกว้างพอลงดินพอเจอลูกลังเนี่ยมันจะแรงมันจะเหยียบเหมือนล้อใหญ่เราเหยียบหินแค่ครึ่งเดียวแฮนด์มันจะแบบขี่ยากถ้าคนเคยขี่ขี่ยากนี่เขาปรับมาเป็นสมัยนิยมก็คือเริ่มเน้นลุยมากขึ้นล้อหน้าก็ปรับเป็น19นิ้วที่หน้าแคบลงเหลือ100 คูณ80 19
ล้อหน้าล้อหลังเป็น160 60 17เหมือนเดิมแล้วก็พอเป็นล้อไซส์นี้เนี่ยมันมียาง Touring Adventure ที่เป็นดอกเป็นบั้งให้เลือกหลายรุ่นเลยครับเพราะมันเป็นไซส์มาตรฐานของรถแนวTouring Adventure แล้วใครเอาไปลุยหน่อยคงไม่เหมือนขนาดมอเตอร์คอร์สนะครับแต่ว่าเป็นยางบ้างหน่อยขี่ลงดินขึ้นดอยเจอฝนหน่อยเจอแบบน้ำขังเล็กน้อยก็ขี่สบายฟรีรันทางดำก็ยังดีอยู่อะไรประมาณนี้ก็ให้119มาเลยแล้วก็มีการปรับรถจานดิสหน้าเล็กลงเป็น310มิลนะครับเพราะว่าพอหน้าปัดเล็กลงเนี่ยถ้าดิสมันอยู่เกินนะมันเดี๋ยวมันจะแปดง่ายแล้วก็พอเขาดีไซน์มาเน้นลงดินมากขึ้นเนี่ยพอลงดินมากขึ้นดิสมันต้องลดประสิทธิภาพลงนิดนึงเพราะว่าบนดินน่ะการยึดเกาะของล้อมันน้อยถ้าดิสแบบ320บางทีแต่เบาๆล้อมันล็อกเลยมันอันตรายถึงแม้จะมี ABS ก็แล้วแต่ครับเพราะนั้นเขาทำมาเน้นดินมากขึ้นดีไซน์มาเพื่อให้ลงดินแล้วก็มียางที่เปลี่ยนหลากหลายมากขึ้นนะครับก็นี่เป็นเจนที่3ปี19ขายถึงปี22เจนล่าสุดสุดท้ายคือขายปีขายเมื่อปลายปีที่แล้วต้นปีผมตีเป็นปีผลิต23นะแต่จริงปลายปีแล้วก็รู้เปิดตัวแล้วปลายปีที่แล้ว22แต่ว่าขายจริงจังส่งรถจริงจังคือปี23ปีผลิตก็ตีว่าเป็นปี23ก็มีการปรับชุดใหญ่ล้อยังเป็น19เหมือนเดิมแต่ว่าทีนี้มาดิสหน้าคู่เลยแล้วก็ลดขนาดดิสหน้าลงเหลือ296มิลเพราะว่าดิสหน้ามันมี2ข้างแล้วไหมครับไม่จำเป็นต้องใช้จานใหญ่ก็ใช้จานเล็กลงแต่ว่าประสิทธิภาพก็ดีเหมือนเดิมอาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วก็ล้อหน้าอะไรก็ยังเป็น19คงเดิมก็เที่ยวนี้รู้สึกลงตัวมากขึ้นมาดิสคู่กับโชคอัพไซด์ดาวตามที่เพื่อนๆหลายคนเรียกร้องรอคอยผมว่าตั้งแต่ล้อ19ก็ดูน่าใช้แล้วแต่ตัวเฟรมอันนี้ผมหาข้อมูลไม่ได้เลยแบบละเอียดว่าการที่ Honda ปรับเป็นล้อ19ครับเขาใช้เฟรมเดิมแล้วแค่เปลี่ยนโชคหน้ายาวขึ้นใส่ล้อใหญ่ขึ้นหรือเปล่าหรือมีการปรับองศาเฟรมเล็กน้อยเพื่อให้มันขี่ดีขึ้นซึ่งมันมีเหตุผลของมันครับซึ่งอันนี้ขออนุญาตยกไปในคลิปต่อไปที่จะคุยเรื่องgeometry หรือว่ามิติของรถนะครับว่าล้อใหญ่ขึ้นมันดีมันข้อดีข้อเสียยังไงอันนี้ก็ไม่มีข้อมูลแต่ดูจากข้อมูลใต้ท้องแล้วมันสูงขึ้นผมก็เดาว่าน่าจะเป็นการใส่โชคหน้ายาวขึ้นล้อหน้าใหญ่ขึ้นเลยอันนี้ไม่มีข้อมูลชัวร์นะเดี๋ยวรอดูแต่ว่าโดยรวมก็จะเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งขับที่อีกรุ่นหนึ่งเป็นรถที่ครอบจักรวาลอีกรุ่นหนึ่งยิ่งตัวอัพไซด์ดาวก็มีดิสคู่ก็โอเคแต่โดยส่วนตัวผมชอบตัวล้อ19ที่เป็นดิสข้างเดียวเพราะว่าเปลี่ยนผ้าเบรกก็ถูกกว่าแล้วก็การเป็นดิสข้างเดียวแล้วก็โชคหน้าเป็นธรรมดาเนี่ยมันดูแลง่ายคือเราถ้าผมบ้ารถผมจะขี่เยอะเพราะขี่เยอะมันต้องดูแลเยอะเราก็ตัดการดูแลนี้ไปเปลี่ยนผ้าดิสข้างเดียวแล้วก็ล้อหน้าโชคเป็นเทเลโคปิกธรรมดาแล้วใต้บางคนมีดามอะไรเงี้ยมันก็แข็งแรงสติปละก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าบีอัพไซด์ดาวก็หล่อดีก็ประมาณนี้ก็มี4เจนเรียบเรียงให้ฟังคร่าวๆแล้วต่อไปก็คงเป็นเปลี่ยนชื่อซีรีส์เป็น NX ซึ่งมีการดีไซน์ใหม่แต่ตัวเฟรมเครื่องยนต์อะไรก็ยังเดิมนะครับอะไรบางอย่างก็ย้ายไปใส่กันได้แต่อันนี้มาบันทึกไว้ว่า CB 500X เนี่ยรุ่นที่ขายดีที่สุดในบ้านเราเนี่ยมันมีประมาณไหนเจนไหนบ้างเผื่อเพื่อนๆเห็นหรือเพื่อนๆเจอหรือจับมือ2มาใช้งานได้รู้ว่าอุปกรณ์เนี้ยมันลดประมาณปีไหนวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ